ยไหมที่นั่งคิดอยู่คนเดียวว่าถ้าวันนี้มีเงินก้อนหนึ่งอยู่ในมือแล้วอยากจะใช้เงินก้อนนั้นเพื่อซื้อโอกาสรวยไวที่สุดสักครั้งในชีวิตเราควรจะเอาไปซื้ออะไรดีเคยไหมที่ลังเลอยู่หน้าร้านค้าระหว่างลอตเตอรี่ใบใหญ่สลากออมสินที่ดูปลอดภัยหรือลายข้อความจากเจ้ามือที่เสนออัตราจ่ายที่เย้ายวนใจคำถามสำคัญที่หลายคนไม่กล้าถามตัวเองอย่างจริงจังก็คือซื้อหวยแบบไหนที่มีโอกาสรวยมากที่สุดกันแน่สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่เคยไหมพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปไขปริศนาความหมายของคำบางคำที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าเคยไหมเราก็เคยสงสัยแบบนี้เหมือนกันนะในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกเพื่อหาคำตอบว่าการซื้อหวยแบบไหนคือโอกาสที่คุณต้องคว้าไว้และอะไรคือกับดักที่ควรเดินหนีไปให้ไกลและสุดท้ายคุณจะได้รู้ว่าการซื้อหวยแบบไหนที่จะพาคุณไปสู่คำว่าความร่ำรวยได้อย่างแท้จริงมากที่สุดถ้าคุณพร้อมแล้วเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับการตามหาเส้นทางสู่ความมั่งคั่งที่รวดเร็วนี้เรามีผู้ท้าชิงที่ยืนอยู่บนเส้นทางแห่งความหวังรวมกันอยู่ถึง3ประเภทหลักๆครับผู้ท้าชิงเบอร์1กันเลยครับนั่นคือลอตเตอรี่ไทย The King of Dreams นี่คือปรากฏการณ์ทางสังคมที่ทำให้คนไทยเกือบทั้งประเทศต้องหยุดหายใจถึงเดือนละ2 ครั้งลอตเตอรี่ไทยหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลคือตัวแทนของความฝันครั้งใหญ่ที่ถูกกฎหมายและเข้าถึงได้ง่ายที่สุดสิ่งที่ทำให้ลอตเตอรี่ไทยน่าดึงดูดใจที่สุดก็คือรางวัลที่1ที่มีมูลค่ามหาศาล6 ล้านบาทต่อใบหรือถ้าคุณซื้อเป็นคู่ก็รับไปเลย12 ล้านบาททวนมันคือตัวเลขที่ใหญ่พอจะซื้ออิสรภาพทางการเงินให้คนคนหนึ่งได้ในชั่วข้ามคืนนี่คือ High Rewards ที่ดึงดูดใจที่สุดในบรรดาการเสี่ยงโชคทั้งหมดและที่สำคัญกว่านั้นคือรางวัลนี้มีโอกาสให้คุณได้ลุ้นถึงเดือนละ2 ครั้งทุกวันที่1และ16ของเดือนความถี่ของการออกรางวัลถึง2 ครั้งต่อเดือนนี่แหละครับที่เป็นจุดแข็งสำคัญและเป็นข้อดีที่ทำให้ความฝันนี้ดูเข้าใกล้เป็นจริงได้เร็วกว่าการรอคอยอะไรก็ตามที่นานกว่านั้นมันคือการรีเซ็ตโอกาสใหม่ๆให้กับเราอย่างต่อเนื่องและวงจรความหวังนี้เองที่ถูกกระตุ้นอย่างสม่ำเสมอแต่สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งยิ่งกว่าตัวเลข12 ล้านบาทคือโครงสร้างรางวัลทั้งหมดที่ถูกออกแบบมาเพื่อดึงดูดเราให้อยู่ในเกมครับหลายคนอาจจะมองแค่รางวัลที่1แต่ความจริงแล้วลอตเตอรี่ไทยถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดให้มีบันไดแห่งความหวังที่หลากหลายมากครับแน่นอนว่ารางวัลที่1มีเพียง1รางวัลเท่านั้นต่อ1ชุดหมายเลข1ใน1 ล้านแต่เรายังมีรางวัลที่2ที่มีถึง5 รางวัลรางวัลที่3มี10 รางวัลรางวัลที่4มี50 รางวัลและรางวัลที่5มีถึง100 รางวัลยังมีรางวัลปลอบใจที่แทบทุกคนสามารถเข้าถึงได้และเป็นเสมือนเชื้อเพลิงหลักที่ขับเคลื่อนความหวังของเราเลยครับนั่นคือรางวัลเลขหน้า3 ตัว2 รางวัลรางวัลเลขท้าย3 ตัว2 รางวัลและรางวัลเลขท้าย2 ตัว1 รางวัลรางวัลย่อยเหล่านี้เองที่ทำหน้าที่เสมือนประตูฉุกเฉินที่เปิดโอกาสให้เราได้รู้สึกถูกบ่อยขึ้นโอกาสถูกเลขท้าย2 ตัวขึ้น1 ใน 100ซึ่งเมื่อเทียบกับรางวัลที่1ที่1 ใน 1 ล้านแล้วโอกาสถูกเลขท้าย2 ตัวดูเหมือนเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและเป็นไปได้มากๆเลยใช่ไหมครับรางวัลเล็กๆเหล่านี้เองที่ทำหน้าที่เหมือนเชื้อเพลิงให้กับวงจรโดพามีนในสมองของเราเวลาที่เราถูกเลขท้าย2 ตัวแม้จะได้เงินคืนมาแค่ 2,000 บาทสมองจะรับรู้ถึงชัยชนะทันทีความรู้สึกชนะนี้จะไปตอกย้ำความเชื่อที่ว่าฉันมีโชคการซื้อลอตเตอรี่มันได้ผลนี่คือหลักการง่ายๆที่ทำให้ธุรกิจการเสี่ยงโชคยังคงอยู่ได้ครับเพราะเขามอบรางวัลที่มั่นใจว่าจะแพ้รางวัลที่1คู่กับรางวัลแห่งความหวังที่ดูเป็นไปได้รางวัลย่อยเพื่อให้เรายังคงอยู่ในเกมต่อไปแต่ในทางกลับกันนี่ก็คือการเดิมพันที่มี high risk และ low probability ในระดับที่น่าตกใจครับโอกาสถูกรางวัลที่1ของลอตเตอรี่ไทยคือ1 ใน 1 ล้านต่อ1 ใบที่คุณซื้อ
นักสถิติชอบยกตัวอย่างง่ายๆว่ามันเทียบเท่ากับโอกาสที่คุณจะถูกฟ้าผ่าตายใน1 ปีหรือโอกาสที่คุณจะเจอเหรียญบาทที่ถูกโยนขึ้นฟ้าแล้วออกหัว20 ครั้งติดต่อกันแม้ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้แต่มันก็เกิดขึ้นได้ยากมากหรือใกล้เคียงกับคำว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับถึงมันจะเป็นไปได้ยากมากแต่ทุกวันนี้ก็ยังคงมีคนถูกรางวัลที่1กันทุกงวดทั้งที่เปิดเผยตัวตนตามสื่อต่างๆและที่ไม่เปิดเผยตัวตนอีกมากมายนี่แหละครับคือปมปริศนาที่หล่อเลี้ยงความหวังของเราเพราะในทางสถิติบอกว่าเป็นไปได้น้อยมากแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงบอกว่ามันเกิดขึ้นได้จริงนะทำให้เวลาที่มีรางวัลใหญ่มากๆสมองคนเราจะโฟกัสแต่ภาพความร่ำรวยและมองข้ามความน่าจะเป็นที่แสนจะริบหรี่ไปเลยไม่สนใจว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงมีน้อยกว่าฝุ่นเสียอีกยกตัวอย่างเหตุการณ์ของเพื่อนชื่อมานะเขาเป็นคนชอบเล่นลอตเตอรี่มากๆมานะมักจะบอกว่าฉันไม่ได้หวังรางวัลที่1หรอกฉันหวังแค่เลขท้าย3ตัวโอกาสมันตั้ง1 ใน 1,000นะมันไม่ยากขนาดนั้นหรอกนี่คือกลไกทางจิตวิทยาที่ชาญฉลาดที่สุดที่ทำให้ลอตเตอรี่อยู่รอดครับคือการสร้างบันไดแห่งความหวังรางวัลย่อยๆเหล่านี้เองที่ทำหน้าที่เหมือนเชื้อเพลิงเวลาที่มานะถูกเลขท้าย2ตัวแม้จะได้เงินคืนมาแค่ 2,000 บาทสมองของมานะจะรับรู้ถึงชัยชนะทันทีความรู้สึกชนะนี้จะไปตอกย้ำความเชื่อที่ว่าฉันมีโชคการซื้อลอตเตอรี่มันได้ผลนี่คือ Near Miss Effect ที่เกิดขึ้นซ้ำๆในรูปแบบของรางวัลย่อยที่ทำให้เราไม่ยอมออกจากเกมในเชิงการเงินและการพัฒนาตัวเองลอตเตอรี่ไทยคือการใช้เงินเพื่อซื้อความสุขจากการคาดหวังเงินต้นของคุณจะหายไป 100% ทันทีที่คุณจ่ายเงินนี่คือการเดิมพันไม่ใช้การลงทุนสิ่งที่ลอตเตอรี่สอนเราก็คือความหวังลมๆแล้งๆมันดึงดูดให้เราเพิกเฉยต่อการสร้างความมั่งคั่งแบบค่อยเป็นค่อยไปเพราะในใจเรามีทางลัดที่มีแสงสว่างจ้ามากๆล่อตาล่อใจอยู่เสมอนักการเงินที่เน้นการพัฒนาตัวเองจะบอกว่าถ้าคุณอยากรวยไวที่สุดสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือเลิกซื้อลอตเตอรี่เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณทิ้งไปเพื่อซื้อโอกาส1 ใน 1 ล้านนั้นคือค่าเสียโอกาสที่สูงลิบลิ่วที่คุณสามารถนำไปใช้ในการลงทุนหรือการพัฒนาทักษะของตัวเองให้กลายเป็นเครื่องจักรผลิตเงินที่มีประสิทธิภาพมากกว่านักจิตวิทยาการเงินยังได้ศึกษาผลกระทบของการถูกลอตเตอรี่ครั้งใหญ่ต่อชีวิตในระยะยาวด้วยครับพวกเขาพบว่าผู้ที่ถูกรางวัลใหญ่ส่วนใหญ่มักจะกลับไปสู่สถานะทางการเงินเดิมหรือแย่กว่าเดิมภายในไม่กี่ปีปรากฏการณ์นี้เรียกว่า hedonic adaptation คือความสุขหรือความตื่นเต้นจากการมีเงินก้อนใหญ่จะจางหายไปอย่างรวดเร็วและที่สำคัญกว่านั้นคือคนที่รวยทางลัดมักจะขาดทักษะในการบริหารเงินก้อนใหญ่เพราะเขาไม่เคยต้องใช้ความพยายามความอดทนหรือความรู้ทางการเงินเพื่อได้เงินก้อนนั้นมาเงินที่ได้มาง่ายมักจะหมดไปง่ายนี่คือบทเรียนสำคัญที่ลอตเตอรี่ไทยมอบให้เรามันเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะทำให้เรามีความสุขหรือมีความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้จริงเสมอไปแต่ก็มีคนจำนวนหนึ่งที่ยังคงสามารถรักษาเงินรางวัลที่1ที่ได้มาและต่อยอดให้งอกเงยได้ครับนั่นเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้พึ่งพาแค่โชคอย่างเดียวแต่พวกเขารู้จักทักษะการบริหารเงินมาก่อนหน้านี้แล้วพวกเขาอาจจะเคยฝึกการลงทุนหรือมีวินัยในการออมมาก่อนดังนั้นเงินรางวัลที่ได้มาจึงถูกนำไปใช้เป็นเงินทุนเริ่มต้นสำหรับการขยายฐานะไม่ใช่ถูกใช้เป็นเงินก้อนสุดท้ายนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญถ้าเราอยากถูกรางวัลที่1จริงๆสิ่งสำคัญที่เราต้องฝึกทำตั้งแต่วันนี้คือการฝึกบริหารเงินฝึกต่อยอดเงินดังนั้นเมื่อวันข้างหน้าเราถูกรางวัลที่1เราก็จะสามารถนำเงินรางวัลนั้นไปต่อยอดให้งอกเงยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับแต่ในทางกลับกันหากเราไม่รู้จักการเก็บออมและมีแต่วิธีใช้จ่ายถ้าวันหนึ่งเราได้เงินรางวัลใหญ่มาเราก็จะคิดว่าเงินก้อนนี้ได้มาฟรีเราจะคิดแต่ว่าจะไปซื้ออะไรดีใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยใครมาขอก็ให้หมดไม่นานเงินรางวัลนั้นก็จะหมดไปเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะมีเงินเข้ามาเยอะเท่าไหร่
เราก็จะกลับสู่สิ่งที่เราเป็นเสมอครับถ้าในใจเรามีแต่ทักษะการใช้จ่ายเงินก็จะหมดลงแต่ถ้าเรารู้จักทักษะการต่อยอดเงินก็จะงอกเงยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับถ้าถามว่าแล้วลอตเตอรี่ไทยเหมาะกับใครถ้าจะมองอย่างยุติธรรมลอตเตอรี่ไทยอาจจะเหมาะกับคนที่มองว่านี่คือความบันเทิงในราคาถูกที่ซื้อมาเพื่อให้มีเรื่องคุยกับเพื่อนร่วมงานซื้อมาเพื่อความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆในชีวิตถ้าคุณสามารถซื้อได้โดยที่เงินก้อนนั้นไม่กระทบต่อชีวิตเป็นอยู่และคุณมองว่านี่คือการบริจาคกึ่งการพนันก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแต่ถ้าคุณกำลังซื้อลอตเตอรี่ด้วยความเชื่อที่ว่านี่คือทางออกเดียวที่จะทำให้ฉันรวยได้แสดงว่าคุณกำลังติดกับดักทางจิตวิทยาที่ร้ายแรงที่สุดแล้วครับหลังจากที่เราได้ผ่าตัดวิเคราะห์ลอตเตอรี่ไทยไปแล้วเราคงเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าการเดิมพันแบบ all or nothing นั้นมาพร้อมกับความเสี่ยงที่แทบจะมองไม่เห็นทางชนะเลยและได้ข้อคิดสำคัญแล้วว่าทักษะการบริหารเงินนั้นสำคัญกว่าตัวเงินที่ได้มามากแค่ไหนทีนี้เราจะมาดูผู้ท้าชิงเบอร์ 2 กันบ้างครับที่มาพร้อมกับปรัชญาการเงินที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงนั่นคือสลากออมสินครับสลากออมสินรวมถึงสลากทกส.ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นการพนันแต่ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มการออมทรัพย์ที่มีรางวัลชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมครับคำว่าออมทรัพย์คือหัวใจหลักส่วนคำว่ามีรางวัลคือของแถมพิเศษนี่คือทางเลือกที่สร้างความสงบใจให้กับผู้เล่นเพราะคุณไม่ต้องกังวลว่าจะเสียเงินฟรีเหมือนการซื้อลอตเตอรี่ที่เงินต้นหายไป 100% ทันทีที่จ่ายเงินในเชิงจิตวิทยาการเลือกซื้อสลากออมสินสะท้อนถึงการทำงานของสมองในส่วนที่เน้นการหลีกเลี่ยงความสูญเสียหรือ loss aversion ครับคนเรามักจะรู้สึกเจ็บปวดจากการสูญเสียเงิน100 บาทมากกว่าความสุขที่ได้จากการหาเงิน100 บาทดังนั้นการที่สลากออมสินรับประกันว่าเงินต้นไม่หายจึงเป็นแรงจูงใจที่ส่งพลังมากมันคือการซื้อความหวังที่มาพร้อมกับลักประกันลองเปรียบเทียบกับเพื่อนเราคนเดิมอย่างมานะนะครับมานะที่ชอบซื้อลอตเตอรี่อาจจะมองว่าการซื้อสลากออมสินเป็นเรื่องน่าเบื่อฝากเงินตั้งนานดอกเบี้ยก็ได้นิดเดียวโอกาสถูกรางวัลใหญ่ก็น้อยกว่าลอตเตอรี่ตั้งเยอะแต่เพื่อนอีกคนของเราชื่อสมหญิงเป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงินสูงสมหญิงจะมองว่าเงินที่ฉันนำไปซื้อสลากออมสินเป็นเหมือนเงินที่ฉันออมไว้ในบัญชีธนาคารนั่นแหละแต่บัญชีนี้มันมีหางปลาวาฬของรางวัลที่1แถมมาให้ลุ้นด้วยสมหญิงคือตัวแทนของ mindset ที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงนั่นคือการยอมรับความเร็วที่ยั่งยืนสลากออมสินจึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คนที่ลังเลสามารถบังคับตัวเองให้ออมเงินได้ครับมันจะไม่สามารถถอนออกมาใช้จ่ายในเรื่องไม่จำเป็นได้ง่ายๆทันทีเหมือนเงินในบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปมันถูกล็อกไว้เพื่อสร้างวินัยให้เราโดยปริยายในมุมมองของธรรมะสลากออมสินมีความใกล้เคียงกับหลักมักมีองค์8ในส่วนของสัมมาอาชีวะหรือการเลี้ยงชีพชอบครับมันเป็นการสร้างทรัพย์สินที่ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนจากพนันและเน้นที่การสร้างฐานะด้วยความอดทนและรอคอยซึ่งเป็นการฝึกจิตไม่ให้ตกเป็นทาสของตัณหาความอยากรวยทางลัดมากเกินไปสลากออมสินมีข้อได้เปรียบ3ข้อหลักที่ทำให้มันเป็นเครื่องมือทางการเงินที่สมเหตุสมผลซึ่งลอตเตอรี่ไม่สามารถให้ได้เลยข้อดีที่1การันตีเงินต้นคืนบวกดอกเบี้ยที่ปลอดภาษีนี่คือหัวใจหลักที่แยกสลากออมสินออกจากหวยทุกชนิดครับการซื้อสลากออมสินคือการฝากเงินที่มีระยะเวลาล็อกไว้เช่น1 ปี2 ปีหรือ3 ปีและคุณจะได้รับผลตอบแทนอย่างแน่นอนถึง2 ส่วน 1. เงินต้นคืน 100%เมื่อครบกำหนดอายุสลากเงินต้นที่คุณนำไปซื้อจะถูกโอนคืนเข้าบัญชีเต็มจำนวนไม่มีหัก 2. ดอกเบี้ยที่ถูกการันตีธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยให้กับคุณตามอัตราที่กำหนดไว้ขึ้นอยู่กับรุ่นสลากเมื่อฝากครบอายุสลากซึ่งดอกเบี้ยนี้จะถูกจ่ายแยกต่างหากจากเงินรางวัลที่คุณอาจจะถูกในแต่ละเดือน 3. ผลตอบแทนปลอดภาษี
ทั้งเงินรางวัลและดอกเบี้ยที่ได้จากสลากออมสินนั้นปลอดภาษีสำหรับบุคคลธรรมดาทำให้คุณได้รับเงินก้อนนั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการหักภาษีณที่จ่ายการมีดอกเบี้ยที่การันตีนี้เองครับทำให้สลากออมสินเป็นเหมือนบัญชีฝากประจำที่มีการเสี่ยงโชคแถมมาให้ลุ้นครับมันช่วยให้ผู้ฝากมั่นใจได้ว่าอย่างน้อยที่สุดเงินของคุณก็ไม่อยู่เฉยๆและได้ผลตอบแทนตามที่กำหนดไว้แน่นอนข้อดีที่ 2 โครงสร้างรางวัลที่หลากหลายและโอกาสถูกรายเดือนสลากออมสินมีการออกรางวัลเดือนละ1ครั้งโดยทั่วไปคือทุกวันที่16หรือ17ของเดือนรางวัลหลักตั้งแต่รางวัลที่1สูงสุด10ล้านบาทหรือ30ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นไล่ไปจนถึงรางวัลที่5โดยที่รางวัลที่3 4 5จะมีการหมุนหลายครั้งทำให้มีจำนวนรางวัลเยอะมากรางวัลเลขท้ายมีการออกแบบรางวัลย่อยที่เน้นโอกาสถูกบ่อยเช่นรางวัลเลขท้าย3ตัวและรางวัลเลขท้าย2ตัวซึ่งบางรุ่นมีการกำหนดให้ถูกหลายรางวัลต่อ1งวดโอกาสถูกทุกเดือนโครงสร้างนี้เองที่ทำให้คุณสามารถวางแผนซื้อสลากเพื่อให้ครอบคลุมชุดตัวเลขที่รับประกันการถูกรางวัลเลขท้ายในทุกๆเดือนหากคุณซื้อในจำนวนเงินที่ธนาคารกำหนดเช่น 100,000 บาท 500,000 บาทหรือ1ล้านบาทนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสได้รับเงินรางวัลเล็กๆกลับคืนมาทุกเดือนซึ่งสร้างวินัยการออมและให้ความสุขจากการลุ้นรางวัลอย่างต่อเนื่องข้อดีที่ 3 กระแสเงินสดกลับคืน Cash Flow รายเดือนอันนี้เป็นตัวอย่างจริงของผมเองที่น่าจะช่วยตอกย้ำเรื่อง Cash Flow ได้ชัดเจนที่สุดครับผมได้ทดลองซื้อสลากออมสินมูลค่า 100,000 บาทเมื่อวันที่15กรกฎาคมที่ผ่านมาจำนวน 100,000 บาทซึ่งการซื้อ 100,000 บาทจะได้รับการรันตีการถูกรางวัลขั้นต่ำเดือนละ80 บาทซึ่งถ้าผมไม่ถูกรางวัลอื่นๆเลยอย่างน้อยก็ทำให้ผมได้เงินกลับมาอย่างสม่ำเสมอเดือนแรกกรกฎาคมผมถูกรางวัลทันที280 บาทเดือนสิงหาคมผมได้รางวัลขั้นต่ำ80 บาทจากการถูกเลขท้ายที่การันตีเดือนกันยายนและตุลาคมถูกรางวัลอีกครั้งเดือนละ280 บาทรวม4เดือนเงินรางวัลที่ผมได้รับเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติคือ920 บาทระบบจะโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีของเราในวันถัดไปทันทีนี่คือกระแสเงินสดกลับคืน Cash Flow ที่เกิดขึ้นจริงอย่างสม่ำเสมอในขณะที่เงินต้น 100,000 บาทของผมยังอยู่ครบถ้วนแถมยังมีโอกาสลุ้นรางวัลที่1ในทุกๆเดือนคนที่รวยจากสลากออมสินไม่ใช่คนที่ถูกรางวัลที่1เพียงคนเดียวครับแต่คือคนที่ใช้สลากนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างวินัยทางการเงินคนที่สะสมสลากมาเป็นจำนวนมากจนแทบจะถูกรางวัลย่อยๆทุกเดือนลองนึกถึงเพื่อนเราคนหนึ่งชื่อนวลเริ่มซื้อสลากออมสินตั้งแต่เริ่มทำงานซื้อสะสมมาเรื่อยๆจนวันนี้นวลมีสลากอยู่ในพอร์ตมูลค่าหลายล้านบาทการที่จำนวนสลากเยอะมากทำให้โอกาสที่จะถูกรางวัลย่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญถึงขนาดที่ว่าเงินรางวัลย่อยที่นวลได้รับในแต่ละเดือนสามารถนำไปซื้อสลากเพิ่มได้อีกโดยไม่ต้องใช้เงินเดือนเลยทีเดียวนี่คือหลักการ compound interest หรือดอกเบี้ยทบต้นในรูปแบบของการเสี่ยงโชคครับคือการใช้รางวัลที่ได้กลับไปซื้อโอกาสลุ้นรางวัลใหม่ทำให้มูลค่าของพอร์ตสลากออมสินของคุณนวลเติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่างมั่นคงนวลอาจจะไม่ได้รวยไวเหมือนถูกลอตเตอรี่12ล้านแต่นวลกำลังสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนที่เงินต้นไม่หายและมีกระแสเงินสดเข้ามาจากการถูกรางวัลย่อยๆอย่างสม่ำเสมอแน่นอนว่าสลากออมสินก็มีข้อจำกัดครับข้อจำกัดที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของสภาพคล่อง liquidity หากคุณต้องการใช้เงินก้อนที่ซื้อสลากไปก่อนกำหนดคุณอาจจะต้องเสียสิทธิ์ในดอกเบี้ยบางส่วนหรือรางวัลที่เคยได้รับซึ่งนี่เป็นเครื่องมือที่ช่วยล็อกเงินของเราไว้ไม่ให้ไหลออกไปง่ายๆแต่ก็หมายความว่าคุณต้องวางแผนการเงินล่วงหน้าให้ดีด้วยครับสรุปแล้วสลากออมสินไม่ใช่ทางลัดที่ร้อนแรงแต่มันคือการเดินที่ปลอดภัยที่สุดไปสู่ความมั่งคั่งมันสอนให้เรามีวินัยสอนให้เรารู้จักการออมและสอนให้เราได้ลุ้นรางวัลไปพร้อมๆกันเป็นการเปลี่ยนเกมจากเสี่ยงเพื่อหมดตัวเป็นออมเพื่อรวยอย่างแท้จริง
หลังจากที่เราได้วิเคราะห์ทางเลือกที่ถูกกฎหมายทั้งสองแบบไปแล้ว เราได้เห็นขั้วตรงข้ามกันอย่างชัดเจนนะครับลอตเตอรี่ไทยคือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่โอกาสน้อยนิดส่วนสลากออมสินคือการออมที่ได้ลุ้นและเงินต้นปลอดภัยทีนี้เราจะมาเจาะลึกผู้ท้าชิงเบอร์ 3 กันบ้างครับที่เป็นเหมือนม้ามืดในสังเวียนการเสี่ยงโชคของไทยนั่นคือหวยใต้ดินซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานและเป็นทางเลือกที่ผู้คนจำนวนมากเลือกเล่นด้วยเหตุผลทางเศรษฐศาสตร์ความน่าจะเป็นส่วนตัวในเชิงเศรษฐศาสตร์และจิตวิทยาหวยใต้ดินมีจุดดึงดูดที่แข็งแกร่งกว่าลอตเตอรี่ไทยอย่างมากในสายตาของผู้เล่นทั่วไปครับนั่นคืออัตราการจ่ายที่สูงลิบลิ่วและความยืดหยุ่นในการซื้อขณะที่ลอตเตอรี่ไทยมีราคาคงที่และรางวัลใหญ่ที่ยากจะเข้าถึงหวยใต้ดินเสนอทางเลือกที่ปรับได้ตามกำลังซื้อคุณสามารถซื้อเพียง1 บาท 2 บาทก็ได้และที่สำคัญที่สุดคืออัตราจ่ายครับถ้าคุณซื้อ3ตัวตรงอัตราจ่ายมาตรฐานอยู่ที่บาทละ900หรือสูงกว่านั้นซึ่งเมื่อเทียบกับลอตเตอรี่ไทยที่อัตราจ่ายสำหรับ3ตัวท้ายอยู่ที่ประมาณ 2,000 หรือ 4,000 บาทต่อการลงทุน80 บาทหวยใต้ดินดูเหมือนจะมอบมูลค่าต่อหน่วยเงินที่สูงกว่าอย่างไม่มีข้อกังขานอกจากนี้หวยใต้ดินยังเปิดให้เล่นเลข2ตัวตรง2ตัวโต๊ดวิ่งบนวิ่งล่างซึ่งเป็นการเพิ่มโอกาสให้ผู้เล่นรู้สึกถูกบ่อยกว่าและได้รับความพึงพอใจจากการถูกรางวัลเล็กๆน้อยๆอย่างต่อเนื่องในเชิงจิตวิทยาหวยใต้ดินตอบสนองความต้องการ immediate gratification หรือความสุขที่ได้รับในทันทีได้ดีกว่าลอตเตอรี่ครับเพราะอัตราจ่ายที่สูงต่อหน่วยเงินมันสร้างความรู้สึกว่าเงินลงทุนของฉันมีประสิทธิภาพสูงกว่าทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่านี่คือทางเลือกที่ฉลาดกว่าในการเสี่ยงโชคกับดักไหลอัตราจ่ายที่สูงลิบลิ่วมาพร้อมกับการรับประกันที่เป็นศูนย์ทีนี้เรามาดูด้านที่ไม่มีใครอยากพูดถึงกันบ้างครับนั่นคือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่หลังอัตราจ่ายที่สูงนั้นหวยใต้ดินคือสังเวียนที่อันตรายที่สุดใน3ประเภทนี้ครับเพราะมันมีคุณสมบัติที่น่ากลัวถึง3ข้อที่ไม่มีใครคุ้มครองคุณเลยความเสี่ยงที่1ความผิดกฎหมาย violation of Samma Achiva ในมุมมองของธรรมะและกฎหมายการเล่นหวยใต้ดินถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างชัดเจนซึ่งในหลักธรรมะคือการขัดต่อสัมมาอาชีวะหรือการเลี้ยงชีพชอบครับการแสวงหาทรัพย์สินด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายไม่เพียงแต่นำมาซึ่งความเสี่ยงต่อการถูกจับกุมแต่ยังทำให้เงินที่ได้มาร้อนและไม่ยั่งยืนเงินที่ได้มาจากการกระทำที่ผิดกฎหมายย่อมมาพร้อมกับความไม่สงบใจและการอยู่บนความเสี่ยงที่สามารถถูกริบคืนได้ตลอดเวลานี่คือหนทางที่ไม่มีทางนำไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริงหรือความสงบสุขทางการเงินได้เลยครับความเสี่ยงที่2การโกงและการขาดสภาพคล่องของเจ้ามือนี่คือความเสี่ยงทางการเงินที่ร้ายแรงที่สุดครับในลอตเตอรี่ไทยรัฐบาลเป็นผู้รับประกันเงินรางวัลทั้งหมดส่วนสลากออมสินธนาคารของรัฐเป็นผู้รับประกันเงินต้นและดอกเบี้ยแต่สำหรับหวยใต้ดินเจ้ามือคือผู้รับประกันเงินรางวัลทั้งหมดครับลองนึกภาพตามผมนะครับสมมุติว่ามีคนชื่อกำชัยเป็นลูกค้าหวยใต้ดินมานานวันหนึ่งกำชัยถูกรางวัล3ตัวตรงชุดใหญ่ได้เงินรางวัลถึง 500,000 บาทแต่เมื่อกำชัยไปทวงเงินจากเจ้ามือกลับบอกว่างวดนี้มีคนถูกเยอะขอผ่อนจ่ายไปก่อนนะหรือในกรณีที่เลวร้ายที่สุดคือเจ้ามือหนีหรือเจ้ามือโกงไปเลยกำชัยไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะไปแจ้งความเพราะการกระทำนี้ผิดกฎหมายตั้งแต่ต้นคุณกำลังแลกอัตราจ่ายที่สูงลิบหลิ่วกับความน่าเชื่อถือของบุคคลเพียงคนเดียวซึ่งไม่มีหน่วยงานใดๆกำกับดูแลเลยยิ่งรางวัลที่คุณถูกใหญ่ขึ้นเท่าไหร่โอกาสที่คุณจะไม่ได้รับเงินรางวัลก็จะยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วยครับนี่คือความจริงที่ผู้เล่นหวยใต้ดินต้องยอมรับว่าอัตราจ่ายที่เห็นอาจเป็นเพียงตัวเลขในฝันที่ไม่มีหลักประกันเลยความเสี่ยงที่3การเสพติดความถี่และทำลายวินัยแม้หวยใต้ดินจะออกตามผลของลอตเตอรี่ไทยเดือนละ2 ครั้งแต่ตลาดหวยใต้ดินในปัจจุบันได้ขยายตัวไปสู่หวยอื่นๆเช่นหวยลาวหวยฮานอยหวยหุ้นความถี่ในการเล่นที่สูงขึ้นนี้ทำให้วงจรโดพามีนถูกกระตุ้นบ่อยครั้งจนเกิดการเสพติด
ผู้เล่นจะรู้สึกว่าตัวเองต้องแก้ตัวหรือเอาคืนทันทีที่เสียไปซึ่งทำลายวินัยทางการเงินอย่างสิ้นเชิงสรุปหวยใต้ดินเหมาะกับใครถ้าจะมองอย่างยุติธรรมหวยใต้ดินไม่เหมาะกับใครเลยที่ต้องการรวยอย่างแท้จริงและยั่งยืนครับมันอาจจะมอบอัตราจ่ายที่คุ้มค่ากว่าตอนหน่วยเงินที่ซื้อแต่นั่นคือความคุ้มค่าทางทฤษฎีเท่านั้นถ้าคุณกำลังมองหาความมั่งคั่งที่มาพร้อมกับความสงบใจหวยใต้ดินอาจไม่ใช่คำตอบครับเพราะความเสี่ยงที่จะสูญเสียเงินต้น 100% นั้นสูงมากและที่สำคัญกว่านั้นคือคุณกำลังเสี่ยงกับเงินที่คุณอาจจะถูกโกงได้ง่ายๆโดยไม่มีกฎหมายใดๆคุ้มครองเลยการเลือกทางนี้จึงเป็นการละทิ้งหลักการบริหารความเสี่ยงไปโดยสิ้นเชิงทีนี้เราจะมาโฟกัสที่มิติใหม่ของการเสี่ยงโชคที่เกิดขึ้นในตลาดใต้ดินครับนั่นคือเรื่องของความถี่ผู้ท้าชิงรายใหม่ที่เราจะพูดถึงไม่ได้มีตัวตนชัดเจนเหมือนลอตเตอรี่หรือสลากออมสินแต่พวกเขามาในรูปแบบของเกมที่มีการออกรางวัลถี่มากๆเช่นหวยลาวหวยฮานอยหวยมาเลหรือแม้แต่หวยหุ้นที่ใช้ผลดัชนีตลาดมาอ้างอิงเกมเหล่านี้ถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อเร่งวงจรความหวังและความอยากได้ให้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกวันทุกสัปดาห์หรือแม้แต่ทุกชั่วโมงนี่แหละครับคือกับดักโดพามีนที่รุนแรงที่สุดและเป็นสิ่งที่อันตรายต่อสุขภาพทางการเงินและสุขภาพจิตของเราอย่างไม่น่าเชื่อทำไมความถี่ถึงเป็นปัจจัยที่อันตรายที่สุดในการเสี่ยงโชคคำตอบอยู่ที่หลักการทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาที่เรียกว่า operant conditioning ครับมันคือการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นผ่านรางวัลและการลงโทษสมองของเราถูกฝึกให้ทำพฤติกรรมบางอย่างซ้ำๆหากพฤติกรรมนั้นนำมาซึ่งรางวัลในกรณีของการพนันที่มีความถี่สูงรางวัลไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่ได้แต่อยู่ที่ความตื่นเต้นของการลุ้นผลและการหลั่งของโดพามีนในขณะที่เรากำลังรอคอยผลรางวัลลองนึกภาพตามผมนะครับในยุคลอตเตอรี่ไทยเราต้องรอคอยโดพามีนเพียงเดือนละ2 ครั้งแต่สำหรับหวยความถี่สูงโดพามีนสามารถถูกกระตุ้นได้บ่อยกว่านั้นหลายเท่าตัวเลยครับตัวเร่งสปีดตัวที่1หวยฮานอยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับเพราะมีการออกรางวัลทุกวันและบางครั้งก็มีหลายรอบต่อวันด้วยนี่คือการเปิดโอกาสให้สมองได้รับโดพามีนทุกเย็นตัวเร่งสปีดตัวที่2หวยลาวสัปดาห์ละ3 ครั้งหรือหวยมาเลสัปดาห์ละ3-4 ครั้งแม้จะไม่ใช่รายวันแต่ความถี่ที่เกิดขึ้นสัปดาห์ละหลายครั้งก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดการเสพติดรูปแบบรางวัลแบบสุ่มอย่างรุนแรงและรวดเร็วการที่สมองได้รับรางวัลแห่งความตื่นเต้นบ่อยครั้งขนาดนี้มันทำให้เกิดความเคยชินในการเสพความหวังยิ่งออกรางวัลถี่เท่าไหร่วงจรของการแพ้แล้วอยากเอาคืนก็ยิ่งถูกเร่งให้เร็วขึ้นเท่านั้นยกตัวอย่างคนชื่อดำรงเขาเคยซื้อแค่ลอตเตอรี่ไทยกับหวยใต้ดินเดือนละ2 ครั้งแต่เมื่อดำรงเริ่มรู้จักหวยที่มีการออกรางวัลเกือบทุกวันเขาต้องใช้เวลาในช่วงบ่ายไปกับการคำนวณเลขและในช่วงเย็นไปกับการจดจ่อรอผลเมื่อเขาแพ้สมองจะบอกทันทีว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมีโอกาสแก้ตัวการแก้ตัวรายวันนี่แหละครับที่ทำให้เงินในกระเป๋าลดลงทุกวันอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องจนดำรงไม่ทันรู้ตัวว่าเงินเก็บของเขากำลังหายไปอย่างเป็นระบบนี่คือเกมที่ออกแบบมาเพื่อใช้ประโยชน์จากอคติทางจิตวิทยาของการตามไล่ล่าความสูญเสียทุกครั้งที่เราแพ้เราจะถูกกระตุ้นให้เชื่อว่าการชนะครั้งต่อไปจะช่วยล้างหนี้ที่เราสร้างขึ้นมาได้แต่ในความเป็นจริงการเพิ่มความถี่ในการเล่นมีแต่จะเพิ่มโอกาสในการสูญเสียให้มากขึ้นตามกฎของความน่าจะเป็นเท่านั้นครับในมุมมองของธรรมะการเสี่ยงโชคที่มีความถี่สูงคือการบั่นทอนสติหรือความระลึกรู้ของเราอย่างรุนแรงที่สุดครับพระพุทธเจ้าสอนว่าการดำรงชีวิตที่ดีต้องอยู่บนพื้นฐานของสติสัมปชัญญะคือการรู้ตัวและไม่ประมาทแต่เมื่อเราจดจ่ออยู่กับการรอคอยผลรางวัลรายวันและรายสัปดาห์จิตใจของเราจะถูกรบกวนด้วยตัณหาหรือความอยากได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดตลอดเวลา 1.
จิตใจไม่เป็นปัจจุบันเราไม่สามารถจดจ่ออยู่กับการทำงานหรือการสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่าในปัจจุบันได้เพราะใจลอยไปอยู่กับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าความคิดของเราถูกยึดติดอยู่กับอนาคตที่ไม่มีหลักประกัน 2. ทำลายความอดทนมันบ่มเพาะให้เราเป็นคนใจร้อนต้องการผลลัพธ์ในทันทีซึ่งขัดแย้งกับหลักการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนทั้งหมดที่ต้องอาศัยความอดทนการวางแผนและการรอคอยผลของการทบต้นผู้ที่ติดหวยความถี่สูงจะมองการลงทุนที่ให้ผลตอบแทน 10% ต่อปีว่าช้าเกินไปในขณะที่เขายินดีเสี่ยง 100% ของเงินตัวเองเพื่อโอกาส1ในพันในวันนี้ 3. ทำลายทรัพย์สินผู้ที่ถูกครอบงำด้วยวงจรโดพามีนและความถี่สูงนี้มักจะนำเงินที่ควรจะใช้จ่ายในเรื่องจำเป็นเงินค่าเล่าเรียนลูกเงินค่าผ่อนบ้านมาทุ่มลงไปเพื่อเอาคืนจนกลายเป็นหนี้สินท่วมท้นอย่างรวดเร็วนี่คือหลักธรรมะที่ชัดเจนครับการให้ความสนใจและความอยากได้เกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆคือการเลี้ยงดูตัณหาให้แข็งแกร่งขึ้นจนสุดท้ายตัณหาตัวนี้จะกลืนกินเราและทรัพย์สินของเราไปทั้งหมดทางออกคือการใช้สติเอาชนะความถี่ถ้าคุณเคยติดอยู่ในวงจรของหวยความถี่นี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยากที่จะเลิกเล่นนักจิตวิทยาแนะนำให้ใช้หลักการ mindfulness หรือการมีสติเข้ามาจัดการครับในทุกครั้งที่คุณรู้สึกอยากจะซื้อเลขให้หยุดตัวเองไว้ชั่วครั้งและตั้งคำถามกับตัวเองด้วยความจริงใจว่าฉันกำลังซื้อโอกาสรวยจริงหรือฉันกำลังซื้อความตื่นเต้นชั่วคราวเพื่อเติมโดพามีนในสมองของฉันกันแน่หากคุณตัดสินใจที่จะเล่นเพื่อความบันเทิงจริงๆจงจำกัดเงินที่ใช้ให้เป็นเงินสำหรับความบันเทิงที่หายไปได้โดยไม่เดือดร้อนและเมื่อเสียแล้วต้องหยุดทันทีอย่าให้ความถี่ของรางวัลมาควบคุมการตัดสินใจของคุณการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนคือการควบคุมตัวเองในวันที่ไม่มีใครเห็นไม่ใช่การปล่อยให้ตัวเองถูกควบคุมด้วยตัวเลขและความหวังที่เกิดขึ้นซ้ำๆวันละหลายครั้งสรุปแล้วหวยความถี่สูงเหล่านี้อาจจะดูเหมือนเป็นทางเลือกที่เพิ่มโอกาสให้เราถูกบ่อยขึ้นในทางทฤษฎีแต่ในทางปฏิบัติมันคือเส้นทางที่เร็วที่สุดที่จะพาเราไปสู่ความยากจนทางจิตวิญญาณและการเงินครับตั้งแต่ต้นที่ผ่านมาเราได้ทำการผ่าตัดวิเคราะห์ผู้ท้าชิงทั้งหมดที่เสนอทางลัดสู่ความรวยให้กับเราได้เห็นชัดเจนแล้วว่าทุกทางเลือกในการเสี่ยงโชคนั้นไม่ได้มีแค่เรื่องของตัวเลขแต่มีเรื่องของวินัยความเชื่อและสภาพจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแยกไม่ออกตอนนี้เราจะนำข้อมูลทั้งหมดมาจัดเรียงเข้าสู่ตารางเปรียบเทียบในใจของเราครับเพื่อให้คุณเห็นภาพรวมทั้งหมดได้อย่างชัดเจนว่าหากมองในแง่ของการบริหารความเสี่ยงและผลตอบแทนที่แท้จริงที่คุณจะได้รับใครคือผู้ชนะตัวจริงเราจะเปรียบเทียบผู้ท้าชิงทั้ง 4 มิติครับมิติที่ 1 ความปลอดภัยของเงินต้นและกฎหมาย The Safety Net สลากออมสินเป็นผู้ชนะในมิตินี้อย่างไม่มีข้อกังขาครับเนื่องจากสลากออมสินรับประกันเงินต้นคืนเต็มจำนวนเมื่อฝากครบอายุแถมยังได้ดอกเบี้ยที่ถูกการันตีและปลอดภาษีอีกด้วยนี่คือการเสี่ยงโชคที่มาพร้อมกับหลักประกันที่ถูกกฎหมายและมั่นคงที่สุดในทางจิตวิทยามันทำให้เรามีความสงบใจในการออมสูงมากขณะที่ลอตเตอรี่ไทยอยู่ในกลุ่มที่เงินต้นหาย 100% ทันทีที่ซื้อแม้จะถูกกฎหมายและเงินรางวัลถูกการันตีโดยรัฐบาลแต่ในทางปฏิบัติการที่เราเสียเงินต้นไปทุกงวดก็เท่ากับการยอมรับความเสี่ยงที่จะขาดทุนอย่างสมบูรณ์ไปแล้วส่วนหวยใต้ดินหรือหวยความถี่สูงนี่คือกลุ่มที่อันตรายที่สุดครับไม่เพียงแต่เงินต้นจะหาย 100% แต่ยังมาพร้อมกับความเสี่ยงทางกฎหมายและความเสี่ยงจากการถูกโกงแม้ถูกรางวัลใหญ่คุณก็ไม่มีหลักประกันใดๆในการรับเงินซึ่งเป็นการละเมิดหลักการบริหารความเสี่ยงพื้นฐานที่สุดมิติที่ 2 อัตราการจ่ายและมูลค่าที่แท้จริง The Expected Value มิตินี้คือการมองหาความคุ้มค่าที่เกิดขึ้นจริงในระยะยาวไม่ใช่แค่ตัวเลขรางวัลที่สวยงามครับ
ลอตเตอรี่ไทยแม้จะมีรางวัลใหญ่ถึง 12 ล้านบาท แต่เมื่อนำมูลค่าของรางวัลทั้งหมดมาคำนวณถัวเฉลี่ยกับโอกาส expected value หรือ EV ค่า EV ของลอตเตอรี่จะติดลบเสมอ หมายความว่ายิ่งคุณเล่นนานเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งเสียเงินมากขึ้นเท่านั้น นี่คือการซื้อความหวังที่รู้ผลลัพธ์ทางคณิตศาสตร์แล้วว่าจะขาดทุน ส่วนหวยใต้ดินหรือหวยความถี่สูงหวยใต้ดินเสนออัตราจ่ายที่สูงมาก เช่น บาทละ 900 ซึ่งในทางทฤษฎีดูเหมือนจะคุ้มค่าต่อหน่วยเงินมากกว่าลอตเตอรี่ แต่เมื่อนำความเสี่ยงในการไม่ได้รับเงินจริง ถูกโกง และความผิดกฎหมายเข้ามาคำนวณ มูลค่าที่แท้จริง realized value จะลดลงต่ำกว่าศูนย์อย่างรุนแรง กลายเป็นหนทางที่ทำให้เงินหมดเร็วที่สุดสำหรับสลากออมสินเป็นเพียงผู้ท้าชิงเดียวที่ค่า EV โดยรวมสามารถเป็นบวกหรือเท่ากับศูนย์ได้ครับเนื่องจากเงินต้นคืนครบดอกเบี้ยที่ได้มาคือส่วนที่ทำให้ EV ไม่ติดลบการถูกรางวัลย่อยๆที่มาพร้อมกับการออมจึงถือเป็นผลตอบแทนพิเศษที่ทำให้การออมมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมิติที่ 3 ความเสี่ยงทางจิตวิทยาและความถี่ The Dopamine Riskมิตินี้คือการวัดผลกระทบต่อสุขภาพจิตวินัยและความสามารถในการสร้างความมั่งคั่งในชีวิตจริงครับหวยความถี่สูงฮานอยลาวมีความเสี่ยงสูงสุดทางจิตวิทยาครับการออกรางวัลถี่ทำให้วงจรโดพามีนถูกกระตุ้นซ้ำๆสร้างพฤติกรรมการเอาคืน chasing losses และทำลายความสามารถในการจดจ่ออยู่กับงานที่ต้องใช้ความอดทนนี่คือทางที่ทำลายวินัยทางการเงินและสติของเราได้เร็วที่สุดส่วนลอตเตอรี่ไทยความเสี่ยงจิตวิทยาอยู่ในระดับปานกลางเพราะความถี่ออกรางวัลน้อยกว่าแต่ความหวังที่สูงลิบลิ่วก็ยังคงดึงดูดให้เราเพิกเฉยต่อการสร้างความมั่งคั่งแบบค่อยเป็นค่อยไปอยู่ดีสำหรับสลากออมสินมีความเสี่ยงต่ำที่สุดทางจิตวิทยาเพราะมันสอนให้เรารอคอยและให้รางวัลแก่วินัยความถี่ในการลุ้นรางวัลที่ไม่สูงเกินไปทำให้เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีสติโดยไม่ถูกรบกวนมากนักถ้าถามว่าซื้อหวยแบบไหนรวยไวสุดโดยให้นิยามของความรวยคือความมั่งคั่งที่ยั่งยืนและสงบสุขคำตอบก็จะชัดเจนแล้วครับ 1. สลากออมสินคือผู้ชนะที่แท้จริงในเชิงการบริหารความเสี่ยงและการสร้างวินัยถ้าคุณต้องการซื้อโอกาสรวยโดยที่เงินต้นไม่หายสลากออมสินคือทางเลือกเดียวครับ 2. ลอตเตอรี่ไทยคือการซื้อตั๋วเข้าสู่วันที่เป็นคนหนึ่งในล้านดังนั้นควรจำกัดการซื้อไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น 3. หวยใต้ดินและหวยความถี่สูงคือกับดักที่ทำลายทั้งทรัพย์สินและสุขภาพจิตเป็นหนทางที่เร็วที่สุดที่จะพาเราไปสู่ความยากจนครับดังนั้นเส้นทางที่รวยไวที่สุดจึงไม่ใช่การตามล่าเลขเด็ดหรือการเพิ่มอัตราจ่ายที่ไม่มีหลักประกันแต่คือการลดความเสี่ยงให้เป็นศูนย์และเน้นการสร้างกระแสเงินสดที่ยั่งยืนผ่านการออมอย่างมีวินัยครับตอนนี้เราได้ข้อสรุปที่อยู่บนพื้นฐานของตรรกะและสถิติไปแล้วนะครับแต่มีคำถามหนึ่งที่ยังคงเป็นปมปริศนาที่ค้างคาใจเราอยู่และเป็นคำถามที่ทำให้มนุษย์ยังคงซื้อลอตเตอรี่ต่อไปนั่นคือในเมื่อโอกาสถูกรางวัลที่1มันยากถึง1 ใน 1 ล้านแต่ทำไมในความเป็นจริงยังคงมีคนถูกรางวัลใหญ่กันทุกงวดอะไรคือความลับที่ทำให้โชคก้อนนี้ตกลงสู่คนกลุ่มนั้นได้ตอนนี้เราจะเบี่ยงประเด็นจากการวิเคราะห์ตัวเลขและสถิติไปสู่การเจาะลึกที่สนุกที่สุดครับเราจะใช้หลักการทางจิตวิทยาวิทยาศาสตร์และธรรมะมาถอดรหัสว่าคนโชคดีที่ถูกรางวัลนั้นมีสิ่งที่เหนือกว่าการซื้อเลขอย่างไรนักจิตวิทยาชื่อดังชาวอังกฤษริชาร์ดไวส์แมนได้ทำการวิจัยมานานกว่า10 ปีเพื่อศึกษาความแตกต่างระหว่างคนที่เชื่อว่าตัวเองโชคดีกับคนที่เชื่อว่าตัวเองโชคร้ายและสิ่งที่เขาค้นพบนั้นน่าทึ่งมากครับไวส์แมนสรุปว่าโชคดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นทักษะที่เราสามารถสร้างและฝึกฝนได้
คนที่โชคดีไม่ได้เกิดมาพร้อมกับดวงที่ถูกฟ้าลิขิตแต่พวกเขามี4คุณลักษณะหลักที่ทำให้พวกเขาดึงดูดโอกาสและจัดการกับเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นดีได้คุณลักษณะที่ 1 การเปิดรับโอกาสและสร้างโอกาสใหม่คนที่โชคดีมักจะมองหาความหลากหลายให้กับชีวิตอยู่เสมอครับพวกเขาไม่ยึดติดกับกิจวัตรเดิมๆคนโชคร้ายจะใช้เส้นทางเดิมในการเดินทางไปกลับไปงานปาร์ตี้ก็จะคุยกับคนประเภทเดิมๆแต่คนโชคดีจะหาทางเปลี่ยนเส้นทางเข้าไปพูดคุยกับคนแปลกหน้าในงานสังคมในมุมมองของการซื้อลอตเตอรี่คนโชคดีอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าจะถูกรางวัลแต่พวกเขาจะเปิดรับโอกาสที่เข้ามาในรูปแบบต่างๆสมมุติว่ามีคนขายลอตเตอรี่เดินเข้ามาหาคนโชคร้ายอาจจะปฏิเสธเพราะคิดว่าซื้อไปก็ไม่ถูกหรอกแต่คนโชคดีอาจจะพูดว่าไหนๆก็มาแล้วเอามาสักใบก็ได้ถือเป็นการซื้อความสนุกการเปิดรับเล็กๆน้อยๆนี้เองที่ทำให้พวกเขามีความยืดหยุ่นทางความคิดและไม่ปิดกั้นตัวเองจากโอกาสที่อาจจะมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิดคุณลักษณะที่ 2 การเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ Intuition คนที่โชคดีมักจะเชื่อมั่นในสัญชาตญาณดิบหรือเซนส์ของตัวเองมากกว่าการวิเคราะห์ข้อมูลจนมากเกินไปครับสัญชาตญาณไม่ใช่เรื่องของผีสางเทวดาแต่เป็นกระบวนการที่จิตใต้สำนึกของเราได้ประมวลผลข้อมูลและรูปแบบบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตอย่างรวดเร็วในเรื่องของการเลือกเลขคนที่ถูกรางวัลใหญ่หลายคนมักจะเล่าเรื่องราวที่คล้ายกันว่ามีอะไรบางอย่างแวบเข้ามาในหัวหรือรู้สึกว่าเลขนี้ต้องซื้อจิตวิทยาอธิบายว่าการเชื่อมั่นในสัญชาตญาณทำให้พวกเขากล้าที่จะแตกต่างจากการซื้อเลขที่ตามกระแสซึ่งในเกมที่มีความน่าจะเป็นแบบสุ่มอย่างลอตเตอรี่การเลือกสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้หรือไม่เป็นที่นิยมกลับเป็นกลยุทธ์ที่เพิ่มโอกาสในการถูกรางวัลที่ไม่ต้องแบ่งกับคนอื่นครับคุณลักษณะที่ 3 การเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีนี่คือหัวใจของการเป็นคนโชคดีครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นเช่นถูกรางวัลเล็กๆน้อยๆแทนที่จะเป็นรางวัลใหญ่คนโชคร้ายจะจดจ่ออยู่กับสูญเสียและพูดว่าทำไมฉันถึงโชคร้ายอย่างนี้แต่คนโชคดีจะปรับมุมมองและพูดว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่ไม่ถูกรางวัลใหญ่เพราะฉันอาจจะบริหารเงินไม่เป็นแล้วหมดตัวก็ได้นะการมีทัศนคติเชิงบวกนี้เรียกว่า counterfactual thinking การคิดถึงเหตุการณ์ทางเลือกมันทำให้พวกเขาไม่จมอยู่กับความผิดหวังและพร้อมที่จะเปิดรับโอกาสใหม่ๆในงวดหน้าความเชื่อที่ว่ายังไงฉันก็เป็นคนโชคดีจะกลายเป็น self-fulfilling prophecy ที่ทำให้พวกเขามีพลังใจในการใช้ชีวิตและสร้างโอกาสอื่นๆต่อไปในมุมมองของธรรมะการถูกรางวัลใหญ่ถูกมองเป็นเรื่องของลาภสักการะซึ่งไม่ใช่ผลของอริยทรัพย์ทรัพย์ภายในแต่เป็นผลของบุญหรือกรรมที่ได้เคยทำไว้ในอดีตแต่ที่น่าสนใจกว่าเรื่องกรรมเก่าคือหลักการที่อยู่บนพื้นฐานของการดำเนินชีวิตในปัจจุบันครับหลักการที่ 1 การสะสมบุญเพื่อสร้างคลื่นความถี่บวกนักปราชญ์ทางธรรมหลายท่านมองว่าการทำบุญการให้ทานหรือการมีเมตตาไม่ใช่การทำเพื่อให้ถูกหวยแต่เป็นการปรับคลื่นความถี่ของจิตใจเราให้สูงขึ้นจิตที่เต็มไปด้วยความเมตตาความปีติและความสุขจะดึงดูดพลังงานเชิงบวกเข้ามาในชีวิตการถูกหวยอาจจะเป็นเพียงผลพลอยได้ที่ไม่คาดฝันแต่ความสงบใจและการมองเห็นโอกาสที่เพิ่มขึ้นต่างหากคือรางวัลที่แท้จริงจากการทำความดีหลักการที่ 2 ความไม่ยึดติดอนัตตาและการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนธรรมะสอนให้เรามองว่าลาภสักการะรวมถึงเงินรางวัลใหญ่เป็นเพียงสิ่งที่ไม่เที่ยงอนิจจังการถูกรางวัลจึงไม่ใช่ทั้งบุญหรือบาปแต่มันคือเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นแล้วจะนำพาเราไปสู่ผลลัพธ์ใหม่ถ้าคนถูกรางวัลที่ 1มีอริยทรัพย์และสติมากพอเงินก้อนนั้นจะถูกใช้ในการบริจาคสร้างทานและต่อยอดให้เกิดประโยชน์ที่ยั่งยืนแต่ถ้าคนนั้นเต็มไปด้วยตัณหา
เงินก้อนนั้นจะกลายเป็นทุกขลาภที่เร่งให้เกิดความโลภความวุ่นวายและความทุกข์ในชีวิตมากขึ้นสรุปแล้วความลับที่ทำให้คนถูกรางวัลที่1ไม่ใช่เรื่องของการคำนวณเลขที่แม่นยำแต่เป็นเรื่องของทัศนคติและการดำเนินชีวิตถ้าคุณอยากเป็นคนโชคดีที่สามารถดึงดูดโอกาสดีๆในชีวิตเข้ามาได้คุณไม่จำเป็นต้องซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดแต่คุณต้องฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ 1. เปิดตาหาโอกาสสร้างความหลากหลายให้กับชีวิตและกล้าที่จะเข้าไปในสถานการณ์ใหม่ๆที่อาจนำมาซึ่งโอกาสที่ไม่คาดฝัน 2. ฝึกสัญชาตญาณเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณในการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆเพราะนั่นคือเสียงของจิตใต้สำนึกที่ประมวลผลข้อมูลมาแล้ว 3. ฝึกบริหารเงินจำไว้ว่าโชคจะมาหาคนที่พร้อมการฝึกบริหารเงินการลงทุนและการต่อยอดเงินตั้งแต่วันนี้คือการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเงินก้อนใหญ่ที่อาจจะมาถึงในวันข้างหน้าเพราะไม่ว่าคุณจะถูกหวยหรือไม่ทักษะนี้จะทำให้คุณรวยอย่างยั่งยืนแน่นอนเราได้พาตัวเองเดินทางผ่านเขาวงกฏแห่งความหวังตั้งแต่ความตื่นเต้นของรางวัล12 ล้านบาทในลอตเตอรี่ไทยความสงบใจที่มาพร้อมการออมในสลากออมสินความเสี่ยงจากการถูกโกงในหวยใต้ดินและความกระหายที่ถูกเร่งสปีดด้วยหวยความถี่สูงจนกระทั่งเราได้เจาะความลับของคนโชคดีว่าโชคดีไม่ใช่เรื่องบังเกิญแต่คือทักษะที่ฝึกฝนได้ตอนนี้เราจะมาผูกเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันและหาคำตอบสุดท้ายให้กับคำถามที่คาใจเรามาตั้งแต่ต้นครับซื้อหวยแบบไหนรวยไวสุดคำตอบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในตัวเลขแต่อยู่ที่นิยามความรวยของคุณเองครับหากคุณให้นิยามความรวยคือการมีเงินก้อนใหญ่มาในชั่วข้ามคืนโดยไม่สนใจความยั่งยืนหรือวิธีการได้มาคำตอบอาจจะเป็นลอตเตอรี่ไทยหรือหวยใต้ดินที่ให้อัตราจ่ายสูงสุดแต่หากคุณให้นิยามความรวยคือความมั่งคั่งที่ยั่งยืนที่มาพร้อมกับความสงบใจการควบคุมชีวิตและอิสรภาพในการเลือกสิ่งที่ดีกว่าคำตอบจะเหลือเพียงหนึ่งเดียวและชัดเจนมากครับผู้ชนะที่แท้จริงสลากออมสิน The Path of Certainty สลากออมสินคือผู้ชนะที่แท้จริงในการแข่งขันนี้ในเชิงการสร้างความมั่งคั่งอย่างมีสติครับนี่คือเครื่องมือเดียวที่สอดคล้องกับหลักการพัฒนาตัวเองและธรรมะที่เราพูดถึง 1. สอดคล้องกับหลักจิตวิทยามันเอาชนะความเจ็บปวดจากการสูญเสีย loss aversion ได้อย่างสมบูรณ์เพราะคุณไม่เสียเงินต้นทำให้คุณไม่มีความเครียดจากการสูญเสียที่บั่นทอนสุขภาพจิตและวินัย 2. สอดคล้องกับหลักการเงินมันให้ผลตอบแทนขั้นต่ำที่การันตีและ cash flow รายเดือนจากการถูกรางวัลย่อยทำให้คุณสามารถใช้เงินรางวัลนั้นไปต่อยอดสร้างความมั่งคั่งได้ง่ายขึ้นซึ่งสอดคล้องกับคำสอนที่เราเน้นย้ำไปว่าคนรวยคือคนที่รู้ทักษะการต่อยอด 3. สอดคล้องกับหลักธรรมะมันสนับสนุนสัมมาอาชีวะและฝึกฝนความอดทนและสติในการรอคอยผลตอบแทนที่ถูกต้องดังนั้นถ้าถามว่าซื้อหวยแบบไหนที่พาเรารวยในความหมายที่ยั่งยืนได้เร็วที่สุดคำตอบคือการเปลี่ยนเงินที่เคยซื้อหวยมาซื้อสลากออมสินแทนเพราะมันคือการเปลี่ยนนิสัยจากนักพนันเป็นนักออมที่ได้หลุนโชคครับเราได้เรียนรู้จากตอนก่อนหน้าแล้วว่าคนที่ถูกรางวัลใหญ่ไม่ได้แค่ฟลุกแต่เขามีทักษะของคนโชคดีที่เขาสามารถดึงดูดและจัดการกับโอกาสได้ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้ชีวิตแบบคนที่รวยไวสุดโดยการผสานหลักการทางการเงินและหลักการสร้างโชคเข้าด้วยกันนะครับ 1. มิติภายนอก external wealth การจัดการเครื่องมือจงใช้สลากออมสินเป็นฐานจัดสรรเงินส่วนหนึ่งที่เคยใช้ซื้อลอตเตอรี่มาซื้อสลากออมสินเพื่อสร้างความมั่นคงทางเงินต้นและฝึกวินัยเงินที่เหลือคือการลงทุนเงินที่คุณประหยัดได้จากการเลิกซื้อหวยใต้ดินและหวยความถี่สูงจงนำไปลงทุนในทักษะของคุณเองหรือในสินทรัพย์ที่เพิ่มมูลค่าได้เช่นหุ้นกองทุนหรืออสังหาริมทรัพย์นี่คือเส้นทางเดียวที่มีค่า EV เป็นบวกในระยะยาวหากคุณยังอยากซื้อลอตเตอรี่ไทยเพื่อความตื่นเต้นจงมองว่ามันคือ
ค่าใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และต้องไม่เกินงบที่กำหนดไว้ และจำไว้ว่าเงินนั้นจะหายไป 100% 2. มิติภายใน internal wealth การสร้างทักษะโชคดี ฝึกทักษะการบริหารเงิน the success factor นี่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้คนรวยทางลัดอยู่รอดได้ จงฝึกการจัดการเงินแม้จะมีรายได้น้อย การฝึกต่อยอดเงิน 1,000 บาท จะทำให้คุณสามารถต่อยอดเงิน 10 ล้านบาทได้เมื่อโอกาสมาถึง เพราะไม่ว่าโชคจะมาในรูปแบบไหน คุณก็จะกลับสู่สิ่งที่คุณเป็นเสมอ เปิดรับโอกาสและสร้างเครือข่าย เลิกยึดติดกับกิจวัตรเดิมๆ กล้าที่จะพูดคุยกับคนใหม่ๆ และเปิดรับความคิดใหม่ๆ เพราะโอกาสทางธุรกิจหรือการลงทุนครั้งใหม่ มักจะมาจากการที่คุณเปิดตัวเองให้โลกภายนอกครับ ทำบุญและฝึกสติ การทำบุญ การให้ทาน ไม่ได้การันตีเลขเด็ด แต่การทำความดีอย่างต่อเนื่อง คือการปรับคลื่นพลังงานของจิตใจ ให้ดึงดูดความสงบและความปีติ เมื่อคุณสงบ คุณจะมีสติที่พร้อมจะมองเห็นและฉกฉวยโอกาสดีๆในชีวิต ได้แม่นยำกว่าคนที่ใจร้อนและเต็มไปด้วยความอยากได้ตลอดเวลา เราได้เรียนรู้มาทั้งหมดแล้วครับว่า ในเกมการเสี่ยงโชคทั้งหมดนี้ สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เลยคือตัวเลขที่จะออก แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ 100% คือ 1. เงินต้นของเราจะยอมให้มันหายไป 100% แบบลอตเตอรี่ หรือเราจะรักษาให้มันอยู่ครบแบบสลากออมสิน 2. ความถี่ในการเล่น เราจะปล่อยให้โดพามีนและตัณหาควบคุมให้เราเล่นทุกวันแบบหวยความถี่สูง หรือเราจะใช้สติควบคุมความถี่ในการเสี่ยง 3. ทักษะของเราจะฝึกการต่อยอดเงินเพื่อรอรับความมั่งคั่งในอนาคต หรือเราจะฝึกแค่การใช้จ่ายจนหมดไป การตัดสินใจในวันนี้ของคุณจะเป็นตัวกำหนดว่า คุณจะเข้าใกล้คำว่าความรวยที่แท้จริงได้ไวแค่ไหน และเราหวังว่าคุณจะเลือกเส้นทางที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงและสติสัมปชัญญะครับ เราได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า สลากออมสินคือผู้ชนะที่แท้จริงในเกมการสร้างความมั่งคั่งอย่างมีสติ และกุญแจสำคัญสู่ความรวยนั่นอยู่ที่ทักษะการบริหารเงินไม่ใช่แค่โชค มีประเด็นสำคัญสุดท้ายที่หลายคนมองข้ามไปครับ และประเด็นนี้เองที่สามารถทำให้เงินรางวัลก้อนโตที่คุณได้มา หายไปอย่างน่าเสียดาย หรือนำพาความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นมาสู่ชีวิตของคุณ นั่นคือเรื่องของภาษีและความปลอดภัยทางกฎหมาย เราจะมาดูกันว่า เมื่อคุณถูกรางวัลใหญ่จริงๆขึ้นมา เงินที่คุณได้มานั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือไม่ และมีข้อควรระวังใดที่คุณต้องตระหนักถึงเพื่อรักษาความมั่งคั่งนั้นไว้ 1. เรื่องภาษีทำไมเงินรางวัลที่ได้มาถึงไม่เท่ากัน มิติของภาษีเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้มูลค่าที่แท้จริงของเงินรางวัลจากหวยแต่ละชนิดแตกต่างกันอย่างมากครับ แบบที่ 1. ลอตเตอรี่ไทย สลากกินแบ่งรัฐบาล หากคุณถูกรางวัล โดยเฉพาะรางวัลที่ 1 เงินรางวัลที่ได้รับจะถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย 0.5% ครับ ตัวอย่างเช่น หากคุณถูก 12 ล้านบาท คุณจะถูกหักภาษีไป 60,000 บาท แม้จะเป็นตัวเลขที่เล็กน้อยเมื่อเทียบกับเงินรางวัลทั้งหมด แต่มันก็เป็นเงินที่ถูกหักออกไปก่อนที่คุณจะได้รับ นี่คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อความถูกต้องตามกฎหมาย ข้อควรระวังสำหรับรางวัลย่อยๆที่มีมูลค่าไม่สูงมาก มักจะมีการยกเว้นหรือมีอัตราการหักที่แตกต่างกันออกไป แต่สำหรับรางวัลใหญ่การเสียภาษี 0.5% ถือเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องและทำให้เงินรางวัลนั้นสะอาดและไม่มีปัญหาตามมาในภายหลัง แบบที่ 2. สลากออมสินนี่คือความได้เปรียบที่สำคัญที่สุดในเชิงการเงินครับ เงินรางวัลที่คุณถูกจากสลากออมสินรวมถึงดอกเบี้ยที่ได้รับเมื่อครบกำหนดฝากได้รับการยกเว้นภาษีสำหรับบุคคลธรรมดาครับ ความหมายคือ หากคุณถูกรางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาท คุณได้รับ 10 ล้านบาทเต็มๆครับ ไม่มีหัก นี่คือข้อดีที่ทำให้ผลตอบแทนที่แท้จริง realized return ของสลากออมสินสูงกว่าลอตเตอรี่ไทยมาก เพราะผลตอบแทนทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาเข้ากระเป๋าคุณเต็มจำนวน แบบที่ 3 หวยใต้ดินหรือหวยความถี่สูง
แน่นอนว่าไม่มีเรื่องภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องครับเพราะการกระทำนี้ผิดกฎหมายตั้งแต่ต้นเงินที่ได้มาทั้งหมดจึงเป็นเงินที่ผิดกฎหมายการที่ไม่มีการหักภาษีดูเหมือนเป็นข้อดีในทางผิวเผินแต่แท้จริงแล้วมันเป็นข้อเสียที่อันตรายที่สุดเพราะมันเป็นการบ่งบอกว่าไม่มีหน่วยงานของรัฐเข้ามารับรองความถูกต้องให้คุณเลยและทำให้คุณตกอยู่ภายใต้ความเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีได้ตลอดเวลา 2. หลุมพรางความปลอดภัยความเสี่ยงที่มองไม่เห็นนอกจากเรื่องกฎหมายแล้วความปลอดภัยทางกายภาพและจิตวิทยาก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังครับหลุมพรางที่ 1 ความเสี่ยงในการเปิดเผยตัวตนสำหรับลอตเตอรี่ไทยแม้ว่าการถูกรางวัลที่ 1เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแต่การเปิดเผยตัวตนผ่านสื่อหรือโซเชียลมีเดียอาจนำมาซึ่งความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นครับด้านที่ 1 ภัยคุกคามทางกายภาพการเปิดเผยตัวตนอาจนำมาซึ่งการตกเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพหรือผู้ที่ไม่หวังดีการจัดการกับความเสี่ยงนี้ที่ดีที่สุดคือการเก็บความลับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินหรือทนายความทันทีที่ถูกรางวัลด้านที่ 2 ภัยคุกคามทางสังคมการถูกรางวัลใหญ่มักจะมาพร้อมกับการรุมล้อมของญาติพี่น้องที่ห่างเหินและเพื่อนเก่าที่เข้ามาขอความช่วยเหลือทางการเงินซึ่งนำไปสู่ความตึงเครียดทางอารมณ์และอาจทำให้ความสัมพันธ์พังทลายลงหากคุณตัดสินใจให้ความช่วยเหลือใครให้ทำบนพื้นฐานของการบริจาคไม่ใช่การให้ยืมและต้องกำหนดขีดจำกัดอย่างชัดเจนหลุมพรางที่ 2 ความเสี่ยงจากเงินฟรี The Free Money Mindset นี่คือหลุมพรางทางจิตวิทยาที่เราได้พูดถึงก่อนหน้านี้แล้วและเป็นจุดที่ต้องย้ำอีกครั้งครับเมื่อผู้คนถูกรางวัลใหญ่พวกเขามักจะมองว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินฟรีที่ได้มาโดยไม่ต้องใช้ความพยายามความคิดนี้เองที่นำไปสู่การใช้จ่ายอย่างไร้ความยับยั้งชั่งใจการซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นและการให้ของขวัญที่เกินตัวซึ่งเร่งให้เงินก้อนใหญ่หมดไปอย่างรวดเร็วข้อคิดจากธรรมะการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยด้วยความประมาทถือเป็นการบั่นทอนสติและสัมมาอาชีวะของเราการถูกรางวัลไม่ใช่ใบอนุญาตให้เราประมาทแต่เป็นโอกาสให้เราได้พิสูจน์ทักษะในการบริหารความมั่งคั่งที่เราสะสมมาตลอดชีวิตไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนหากคุณโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่มาจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดในการรักษาความรวยนั้นไว้คือ 1. รักษาความลับอย่าเปิดเผยตัวตนทันทีปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนทุกครั้ง 2. จัดการภาษีเข้าใจว่าเงินรางวัลไหนถูกหักภาษีลอตเตอรี่และเงินรางวัลไหนปลอดภาษีสลากออมสินเพื่อประเมินมูลค่าที่แท้จริง 3. เปลี่ยนนิสัยทันทีที่คุณได้เงินมาจงมองว่ามันคือเงินทุนเริ่มต้นที่ต้องบริหารอย่างเคร่งครัดไม่ใช่เงินฟรีที่ใช้จ่ายได้อย่างไร้ขีดจำกัดนี่คือช่วงเวลาที่คุณต้องใช้ทักษะการต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดตลอดการเดินทางที่ผ่านมาเราได้เข้าสู่โลกของการเสี่ยงโชคที่เต็มไปด้วยตัวเลขความหวังและกับดักทางจิตวิทยาเราได้ผ่าตัดทุกทางเลือกที่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าทางลัดสู่ความรวยเราเริ่มต้นจากความฝันที่ใหญ่ที่สุดในลอตเตอรี่ไทยเราค้นพบความปลอดภัยที่มาพร้อมกับวินัยในสลากออมสินเราเห็นอันตรายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอัตราจ่ายที่สูงลิบลิ่วของหวยใต้ดินและหวยความถี่สูงเราใช้หลักการทางจิตวิทยาและธรรมะมาพิสูจน์แล้วว่าโชคดีคือทักษะที่เราสามารถฝึกฝนได้และเราเพิ่งสรุปไปเรื่องความรู้เรื่องภาษีและความปลอดภัยนั้นสำคัญกว่าการถูกรางวัลเสียอีกถ้าจะสรุปทุกสิ่งที่พูดมาตั้งแต่ต้นจนจบในประโยคเดียวมันคงเป็นประโยคที่ว่าเส้นทางที่รวยไวที่สุดคือเส้นทางที่เราสามารถควบคุมได้ 100% ครับ 1. ผู้ชนะทางความปลอดภัยสลากออมสินชนะเพราะคุณควบคุมเงินต้นได้ 2. ทางเลือกเพื่อความบันเทิงลอตเตอรี่ไทยเลือกได้แต่ต้องควบคุมงบประมาณการซื้อให้ได้ 3. กับดักที่ต้องหนีหวยใต้ดินและแบบความถี่สูงพ่ายแพ้เพราะคุณควบคุมอะไรไม่ได้เลยทั้งเงินต้นทั้งกฎหมายและแม้แต่ความถี่ในการถูกกระตุ้นทางจิตใจ
ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนสิ่งสำคัญที่สุดที่เราค้นพบร่วมกันในรายการนี้ก็คือการมีทักษะในการบริหารเงินต่างหากคือทรัพย์สินที่ไม่มีใครขโมยไปจากคุณได้เงินที่ได้มาง่ายก็หมดไปง่ายเพราะขาดทักษะการต่อยอดและขาดสติที่จะมองว่าเงินก้อนนั้นคือเงินทุนเริ่มต้นที่ต้องได้รับการดูแลอย่างเคร่งครัดการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยการแจกจ่ายเงินเพราะคิดว่าเป็นเงินฟรีเป็นสิ่งที่ทำลายความมั่งคั่งที่ได้มาอย่างรวดเร็วหวังว่าพอดแคสต์ในตอนนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในวินัยและการบริหารความเสี่ยงและพร้อมที่จะนำไปใช้เป็นกุญแจสำคัญสู่การสร้างชีวิตที่มั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนครับแล้วคุณล่ะครับหลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดของเราในตอนนี้คุณรู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัวคุณบ้างไหมครับพลังที่จะไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาแต่จะลุกขึ้นมาสร้างความมั่งคั่งด้วยวินัยและทักษะการบริหารเงินของตัวเองลองใช้เวลาสักครู่ทบทวนดูนะครับแล้วคุณอาจจะพบว่าประตูแห่งความรวยที่ยั่งยืนที่สุดแท้จริงแล้วมันอยู่ใกล้คุณแค่เอื้อมนั่นคือการควบคุมสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณให้ดีที่สุดหากเรื่องราวในวันนี้ทำให้คุณนึกถึงใครบางคนที่กำลังรู้สึกหมดหวังกับชีวิตและกำลังพึ่งพาการเสี่ยงโชคที่มีความถี่สูงอย่างไม่ลืมหูลืมตาอย่าปล่อยให้เขาเดินอยู่คนเดียวส่งต่อเรื่องราวตอนนี้ไปให้เขาฟังนะครับเพราะการได้เห็นมุมมองใหม่ๆในวันที่มืดมนอาจเป็นแสงสว่างที่ช่วยให้เขาเริ่มต้นเปลี่ยนจากนักพนันมาเป็นนักออมได้อย่างมีสติอีกครั้งถ้าชอบสิ่งที่ผมทำและอยากสนับสนุนให้มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อไปอีกอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพร้อมเปิดการแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆที่เราตั้งใจสร้างสรรค์มาให้คุณโดยเฉพาะนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเคยไหมพอดแคสต์สวัสดีครับ